ไงจำเป็นยังไงเปิดกันเหรอจับไปสิแม่จัดแล้วยังไงมีอย่างเงี้ยกุหลาบเหรอใช่โอ้โหมีเป็นหลาบแบบนี้อันนี้ครูบอกให้เวลา2 ชั่วโมงทำบอกทำไม่เสร็จแล้วยังไงคะแล้วก็อย่างนี้เหรอเนื่องโอกาสวันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยหนูขอโทษนะคะที่บางครั้งดื้อกวนตีน เยอะไปหนูจะปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่หนูทำผิดหรือไม่สมควรหนูไม่อยากให้แม่เหนื่อยค่ะยังไงก็พักผ่อนเยอะๆนะคะการอัดไม่สวยมากขอโทษด้วยนะคะรักแม่ถึงคุณแม่จิ๊บจิ๊บ